แล้ว16ห่อเจ้าที่สองมาแล้วไม่ใส่ที่6ขับไปรู้ยังขับไปรู้ยังแล้ววันนี้จานหรือ2 จาน1 หรือ 2ถามมาก่อนจานเดียวตั้งใจจะไม่มีทำอะไรก่อนผมมาดูคิวไว้ผมมาคิวไว้เท่าไหร่ ไม่เขาพูดอย่างนี้ลูกค้าเขาจะไม่เข้าใจเขาพูดอะไรดีพูดอย่างนี้เดี๋ยวก็กลายเป็นข้อพิพาทนะครับพูดอย่างนี้ไม่ดีต่อร้านแน่นอนแต่ไม่ได้บอกเขาไงเขาก็เลยไม่รู้ดิคนมานั่งกินเราคนขายเราต้องใจร่มกว่า พี่ก็บอกแล้วว่าช้าหน่อยนะคิวรออยู่เยอะ ก็ต้องบอกเขาว่ามันเยอะเป็นร้อยเป็นอะไรก็ให้เขารู้ไงเขามานั่งกินก็ไม่รู้ 6 จานนะคะ ช้าหน่อยนะ ค่ะนี่สั่งนะ6 จาน ไหนเราไปกินร้านอื่นเจออย่างนี้บ้างเราจะได้จะได้รู้ 081ครับวันหลังขาวเสร็จเอาผักไปลงก่อนเพราะว่าเขาไปนั่งอยู่นานแล้วมันไม่มีผักไม่มีตะเกียบไปอารมณ์มันจะไม่ดีเพราะมันไม่มีของไม่อยู่ตรงหน้าเลยนะเพราะพี่เคยเป็นทำร้านข้าวต้มพี่เคยเป็นอยู่ ไปทิ้งสมุดขึ้นมา8ลงพาไป ได้ผมเคยไปนั่งแล้วไม่มีใครเข้ามาถามเนี่ยแล้วเราก็ไปนั่งรอแล้วไอ้ร้านเนี่ยผมก็สนิทกับเจ้าของร้านนะนั่งอยู่ข้างกันแต่ไม่เข้ามาถามผมก็ลุกเลยเหมือนกันเข้าใจอารมณ์ตรงนี้ผมก็เลยผมไปนั่งร้านต่อคิวบ่อยเลยเข้าใจอารมณ์ลูกค้า บินมันขึ้น100เราก็บอกรอสักครู่นะครับ ครับผม แต่นี่บินมันขึ้นมาเยอะแล้วบอกรอนานนะครับที่เขาไปนั่งเนี่ยจานนึงเนี่ยเขาบอกแล้วไม่ใช่ว่าไม่บอกนะบอกแล้วนะ ก็ต้องจบเราคือคนขายแล้วพูดอย่างนี้ไม่ถูกนะป๋าไม่ถูกป๋า ลุงก็บอกแล้วนะว่ารอนาน ใช่แต่ว่าจานไม่มีผักไปลงไงว่ากี่จานไม่ถามเขาแบบนี้ ขโมยโหตรงนี้ เราลองไปนั่งร้านไหนแล้วเจอแบบนี้สิเอาใจเขาใส่ใจเราแล้วมันก็โอเคอ่ะ50-50กันไปคนขายคนซื้อยุค2000แล้วมาขายยุคปี70แบบนี้ใช้ไม่ได้
เ
ช่ไหมรับเงินสดครับไม่ได้รับโอนครับผม560ครับอันนี้มา5 ห่อก่อนรอคิวเดี๋ยวนะรอคิวเดี๋ยวครบ5ยังมีไก่ถุงอย่างนี้ด้วยได้ที่ไหม